ฮิตาชิ4510กับขบวนรถเร็วขบวนที่139ครับขบวนที่139ต้นทางจากกรุงเทพอภิวัตรปลายทางอุบลราชธานีครับกำลังจอดเทียบในชานชาลาที่6ของสถานีรถไฟรังสิตแล้วนะครับสำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่139ครับ